สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเบิร์ดแคนดูนะครับวันนี้ก็พามาเดินห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินเล่นในอีเกียกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไครต์หรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปเดินเล่นภายในอีเกียกันนะครับเราแวะทานไอศครีมก่อนนะครับ
ตำให้เลยอ๋อมาตัดเบาๆนะอ๋อโอเคครับวันนี้ก็เดินชมอีเกียเรียบร้อยแล้วครับไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Bird Can Do ด้วยกันด้วยนะครับแต่วันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวนี้เราลากันไปกับอีเกียเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Bird Can Do สำหรับวันนี้ขอบคุณมากในการรับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ